โคเซอันเรสซึ่งเป็นเชฟชื่อดังผู้ก่อตั้งเวอร์เซนทันคิทเช่นองค์กรการกุศลระดับนานาชาติกล่าวที่บอกว่าในส่วนที่เนทันยาฮูออกมาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของกองทัพเนี่ยมันไม่ใช่นะเพราะอะไรเพราะเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลหรือกองทัพอิสราเอลนั้นเนี่ยคือเดินสังหารเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ของเวอร์เซนทันคิทเช่นเนี่ยทีละคนนะคือทุกคนนั่งอยู่ในรถนะคืออยู่ในขบวนรถแล้วเอาปืนไปจ่อยิงทีละคนทีละคนทีละคนเสียชีวิตขึ้นระหว่างทางด้านอิสราเอลกับทางด้านปาเลสไตน์กันบ้างนะครับจากกรณีที่มีการไปสังหารเนี่ยครับเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ของเวอร์เซนซันคิทเช่นจำนวน7 รายแล้วเรื่องนี้เนี่ยทางด้านฝั่งของเนทันยาฮูซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนั้นเนี่ยออกมายอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของกองทัพอิสราเอลในการไปสังหารเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์เหล่านี้แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสอบสวนเรื่องนี้เนี่ยอย่างชัดเจนชัดแจ้งอีกครั้งหนึ่งเพื่อลงโทษผู้กระทำผิดทีนี้คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าโคเซอันเรสซึ่งเป็นเชฟชื่อดังผู้ก่อตั้งเวอร์เซนทันคิทเช่นองค์กรการกุศลระดับนานาชาติกล่าวที่บอกว่าในส่วนที่เนทันยาฮูออกมาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของกองทัพเนี่ยมันไม่ใช่นะเพราะอะไรเพราะเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลหรือกองทัพอิสราเอลนั้นเนี่ยคือเดินสังหารเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ของเวอร์เซนทันคิทเช่นเนี่ยทีละคนนะคือทุกคนนั่งอยู่ในรถนะคืออยู่ในขบวนรถแล้วเอาปืนไปจ่อยิงทีละคนทีละคนทีละคนเสียชีวิตซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่เป็นความผิดพลาดแต่มันเป็นความตั้งใจในการสังหารครั้งนี้ครับก็คือหมายความว่าเขารอที่จะเอารถเนี่ยเข้าไปให้การช่วยเหลือจอดรอเป็นขบวนคุณเดินยิงทีละคนทีละคนทีละคันนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับโคเซอันเรสเนี่ยก็บอกนะครับว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่อิสราเอลจะทิ้งระเบิดผิดที่ส่วนในการสัมภาษณ์ต่างๆนั้นอันเรสยังบอกว่ามันเป็นการโจมตีโดยตรงต่อยานพาหนะที่ทุกคันนั้นมีเครื่องหมายชัดเจนซึ่งทุกคนที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลทราบการเคลื่อนไหวของเวอร์เซนทันคิทเช่นเจ้าหน้าที่ของเวอร์เซนทันคิทเช่นตอนนี้เนี่ย6 รายถูกนำตัวออกจากฉนวนกาซาแล้วนะครับถูกนำร่างที่เสียชีวิตส่งไปยังอียิปต์เพื่อส่งตัวกลับประเทศต่างๆในขณะที่ฝั่งของอีกร่างหนึ่งนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์ก็ถูกฝังในบ้านเกิดที่เมืองราฟาเป็นที่เรียบร้อยส่วนเจ้าหน้าที่ที่เหลือที่เสียชีวิตก็คือมาจากออสเตรเลียแคนาดาโปแลนด์อังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็บอกว่านี่แหละนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เนทันยาฮูนั้นก็พยายามอธิบายนะครับว่าการโจมตีขึ้นนั้นโดยไม่ตั้งใจเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามแล้วก็เกิดเหตุแบบนี้จะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งและพยายามที่จะติดต่อกับรัฐบาลชาติต่างๆทำทุกอย่างไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดซ้ำอีกนะครับในขณะที่เฮอร์ซี่ฮาเลวีเสนาธิการทหารสูงสุดของกองกำลังอิสราเอลเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นความผิดพลาดร้ายแรงและกล่าวมันไม่ควรเกิดขึ้นโดยกล่าวโทษการโจมตีดังกล่าวเกิดจากการระบุตัวตนผิดพลาดครับขณะเดียวกันเนี่ยนะคะทางด้านของชาติตะวันตกเองแม้ว่าจะให้ความช่วยเหลือกับอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบอาวุธหรือว่าเรื่องของความช่วยเหลือที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของผู้เชี่ยวชาญมองแบบนี้แล้วก็ส่งคำเตือนไปที่ชาติตะวันตกด้วยว่าหากยังมีการสมคบหรือว่ามีการช่วยเหลือทางการของอิสราเอลอาจจะเจอข้อหาสมคบคิดในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วก็ถูกดำเนินคดีในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะคะทางด้านของฟรานเชสกาอัลบานิสผู้รายงานพิเศษด้านสถานการณ์ในปาเลสไตน์ของสหประชาชาติเนี่ยส่งคำเตือนถึงพันธมิตรตะวันตกของอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ที่มีการส่งมอบอาวุธให้กับอิสราเอลหรือว่าความช่วยเหลือด้านการเงินต่างๆเนี่ยทางการของฟรานเชสกาอัลบานิสมองว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการโจมตีขบวนรถบรรเทาทุกข์เจ้าหน้าที่ที่เขาเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวปาเลสไตน์การทำลายล้างโรงพยาบาลที่มีผู้คนอยู่หลายร้อยชีวิตหรือว่าการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของทางการอิสราเอลทั้งหมดนี้คือการกระทำของอิสราเอลในฉนวนกาซาบันยิ่งซ้ำเติมคำกล่าวอ้างเรื่องของการก่ออาชญากรรมสงครามขณะเดียวกันเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าชาติตะวันตกนั้นยังคงส่งความช่วยเหลือทั้งอาวุธหรือว่าเรื่องของการสนับสนุนทางการเงินเองก็ตามเนี่ยอาจจะกลายเป็น
ทางนั้นของการสมคบคิดเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้อย่างนิการากัวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการยื่นดำเนินคดีกับเยอรมนีต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศฐานละเมิดกฎหมายสากลเนื่องจากว่าทางการเยอรมนีเนี่ยมีการเดินหน้ามอบอาวุธให้กับทางการของอิสราเอลขณะเดียวกันประชาชนในหลายประเทศของชาติตะวันตกเนี่ยก็พยายามที่จะเดินหน้าในการดำเนินคดีกับรัฐบาลของพวกเขาเช่นเดียวกันมีบันทึกเสียงนะคะจากการพูดคุยของอลิเซียคีนส์สมาชิกพรรคคอนเซอร์เวทีฟประธานคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของรัฐสภาสหราชอาณาจักรเนี่ยเขามีการพูดคุยกับบรรดาทนายความโดยได้ให้คำปรึกษาว่าวันนี้อิสราเอลเนี่ยได้ละเมิดกฎหมายมนุษยชนระหว่างประเทศท้ายที่สุดแล้วการพูดคุยประเด็นเรื่องนี้ทำให้เห็นว่าชาติตะวันตกจะเป็นอังกฤษจะเป็นเยอรมนีจะเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เห็นแล้วก็พ้องต้องกันว่าการกระทำของกองกำลังอิสราเอลนั้นคือการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนั่นเองค่ะครับคือพอเป็นแบบนี้เนี่ยชาวฟันคอร์เนอร์นะฮะอดีตประธานตุลาการของอังกฤษเองก็ออกมาให้ความเห็นนะฮะว่าคือถ้าอังกฤษเนี่ยยอมรับว่าอิสราเอลละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือว่าอังกฤษต้องหยุดช่วยเหลืออิสราเอลไม่ว่าในการส่งอาวุธให้ไม่ว่าในเรื่องของการแชร์ข่าวกรองก็ตามเนี่ยนะฮะมันต้องหยุดถ้าไม่หยุดเนี่ยคือแสดงว่าคุณกำลังสนับสนุนให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพราะคุณรู้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีคลิปเสียงของอลิเซียเคียนสมาชิกพรรคคอนเซอร์เวทีฟและประธานกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของรัฐสภาอังกฤษเนี่ยพูดไว้ชัดเจนว่าวันนี้อังกฤษมองว่าที่อิสราเอลกำลังทำนั้นเนี่ยมันเข้าข่ายเรื่องของการละเมิดกฎหมายมนุษยชนระหว่างประเทศอย่างรุนแรงแล้วแต่ทำไมคุณยังช่วยอยู่ดังนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์มองว่าตอนนี้ชาติตะวันตกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนข้อหาเนี่ยสมคบคิดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หากยังเดินหน้าสนับสนุนอิสราเอลนะครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นเนี่ยมีการต่อสายพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลนะครับซึ่งใช้เวลาเขาบอกว่าไม่ถึง30นาทีคุยกันเรื่องแรกเนี่ยก็คือไบเดนนั้นกังวลจากกรณีที่มีการไปสังหารเจ้าหน้าที่ของเวิร์กเซนซันคิทเช่นจนเสียชีวิตก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับแต่ไบเดนนั้นเนี่ยตำหนิถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแล้วก็บอกว่าไม่อาจยอมรับได้แต่ไบเดนลงท้ายยังไงฮะไบเดนลงท้ายบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังคงเป็นมิตรกับอิสราเอลจุดยืนของสหรัฐยังให้การสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในปัจจุบันของอิสราเอลนี่ฮะคือตำหนิว่าไปสังหารเนี่ยเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ของสหประชาชาติแต่ฉันยังสนับสนุนคุณอยู่นะครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งพอสมควรนะครับในขณะที่ทางด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าเวลานี้เนี่ยอิสราเอลในฐานะประเทศประชาธิปไตยต้องให้ความสำคัญกับชีวิตของมนุษย์อย่างสูงสุดและเพิ่มการไหลเวียนความช่วยเหลือไปยังฉนวนกาซาด้วยการโจมตีบุคลากรของทางด้านเวิร์เซนทันคิดเช่นนั้นจะต้องให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นขณะเดียวกันนะคะไปดูทางด้านของหน่วยงานความมั่นคงชินเบตของอิสราเอลเดี๋ยวมีการออกแถลงการณ์ว่าทางหน่วยงานได้มีการขัดขวางแผนการของกลุ่มชาวอาหรับอิสราเอลและก็ปาเลสไตน์ฝั่งตะวันตกนะคะเนื่องจากว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยกำลังจะมีการลอบสังหารรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลก็คืออิตามาเบนกวีกลายเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยหน่วยงานนี้ไปจับชาวอิสราเอลอาหรับได้7คนแล้วก็ชาวปาเลสไตน์ฝั่งตะวันตกได้4คนและยังมีการพูดถึงว่าหน่วยนี้หรือว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีการวางแผนโจมตีฐานของกองทัพอิสราเอลด้วยในแถลงการณ์ระบุว่าสมาชิกของกลุ่มทำงานเพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่กลุ่มฮามาสในฉนวนกาซามีเรื่องของการรับเงินทุนมีคำแนะนำต่างๆขณะเดียวกันนะคะก็มีการจับตัวผู้ต้องสงสัย10คนแล้วก็ถูกตั้งข้อหาที่ศาลในเมืองเบียงชัวทางตอนใต้ของประเทศถ้าย้อนกลับไปเนี่ยถ้าจำกันได้ทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงเรื่องของวาทกรรมในการยั่วยุความโมโหโทสะต่อชาวปาเลสไตน์อย่างช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเองก็เรียกร้องให้มีการควบคุมชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์และยังบอกด้วยว่ากลุ่มชาวปาเลสไตน์นั้นไม่อนุญาตให้เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อการละหมาดในช่วงเดือนรอมฎอนด้วยค่ะครับในขณะที่ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในช่วง4เดือนแรกของสงครามฉนวนกาซานั้นเนี่ยครับมีการประเมินว่าสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 18,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็อยู่ราวๆ 678,000 ล้านบาทนะครับซึ่งรายงานฉบับนี้เนี่ยเป็นการรายงานโดยธนาคารโลกหรือว่า World Bank และองค์กรของสหประชาชาติแห่งนี้มีการเผยแพร่กันออกมาเมื่อวันที่2เมษายน2567รายงานฉบับนี้เนี่ยบอกว่าความเสียหายเบื้องต้นที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสหภาพยุโรปประเมินมูลค่าความเสียหาย
เทียบเท่า 97% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศของเวสต์แบงก์และก็กาซารวมกันในปี 2565 และยังส่งผลให้เศษซากปรักหักพังอีก 26 ล้านตันจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีในการที่จะเคลียร์พื้นที่เหล่านี้รายงานฉบับนี้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความเสียหายในโครงสร้างพื้นฐานนะครับของฉนวนกาซารวมถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ยากลำบากของประชาชนบนแผ่นดินแคบๆที่ระบบสาธารณสุขล่มสลายผู้คนนั้นอดอยากและงานบรรเทาทุกข์ยังคงเผชิญกับอุปสรรคขัดขวางอยู่ตามรายงานนั้นบอกว่าความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานนั้นกระทบไปทุกภาคส่วนโดย 72% เป็นต้นทุนด้านที่อยู่อาศัยและขณะอีก 19% คิดเป็นความเสียหายในด้านบริการสาธารณสุขเช่นระบบบริการสาธารณะเช่นระบบประปาสาธารณสุขแล้วก็การศึกษาWorld Bank ยังระบุว่าสงครามครั้งนี้ทำให้ประชากรของกาซากว่า1 ล้านคนต้องไร้ที่อยู่อาศัยและ 75% กลายเป็นคนพลัดถิ่นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ